สวัสดีค่ะวันนี้จะมาทำตัวกลีบเลี้ยงของดอกดาวเรืองนะคะแพทเทิร์นของดอกดาวเรืองทำไว้ให้แล้วนะคะใต้คลิปของดอกดาวเรืองส่วนตัวนี้ใช้เข็มทองเบอร์ 3เหมือนเดิมค่ะเริ่มต้นด้วยมัดปมแบบนี้นะคะนี่สังเกตดูว่า1ห่วงมันจะมีอยู่2กลีบดอกดาวเรืองเราแทงเข็มลงระหว่างกลีบแบบนี้นะคะคล้องไหมขึ้นโซ่2ทีนี้เราเจอ x ลงตรงนับไปอีก2กลีบแบบนี้นะคะแล้วลงตรงกลางก็คือแทงลงไปตรงนี้แล้วก็ x โซ่2เพื่อนับไปอีก2ก็จะได้แบบนี้นะคะจะมีทั้งหมด6ห่วงนะคะห่วงแบบนี้ที่เราทำก็คือจะได้6อันนะคะทำรอบเลยค่ะค่ะพอได้ครบห่วง6ห่วงแล้วนะคะเราก็จะถัก x ไป6ครั้งเลยค่ะในห่วงละ1x นะคะ6ค่ะทีนี้แถวต่อไปแล้วก็ถัก 6x ไปเรื่อยๆนะคะอีก1แถวนี่ค่ะเสร็จแล้วก็ปิด C ได้เลยก็จะได้แบบนี้นะคะก็เก็บนะคะก็ทำง่ายๆนะคะไม่ต้องยุ่งยากถักเข้าไปเลยก็เป็นอีก1ทางเลือกให้ดูนะคะลองทำดูค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ